อยากเริ่มต้นวันอย่างมีพลังให้ทำ3สิ่งนี้ตอนเช้าค่ะสิ่งแรกเลยนะคะเมื่อคุณลืมตาขึ้นมาระวังมากๆเลยคนส่วนใหญ่จะชอบมาอีกวันนึงแล้วเหรออย่างเงี้ยค่ะไม่เอานะคะสิ่งแรกพอลืมตามาโอเคแน่นอนมันเหนื่อยมันง่วงเข้าใจได้แต่ให้เราตั้งใจแล้วฝืนยิ้มเลยวันนี้ฉันพร้อมที่จะใช้วันของฉันละแล้วหลังจากนั้นสิ่งที่2ค่ะเลี่ยงการไปจับพวกโซเชียลมีเดียถ้าคุณจะจับมือถือให้เข้าไปฟังคลิปดีๆอ่านหนังสือดีๆในช่วงเช้าค่ะและข้อที่3ค่ะคือการ set intention ค่ะหรือตั้งความปรารถนาว่าวันนี้ฉันตั้งใจจะใช้ชีวิตยังไงเอาแบบนี้กันเลยนะคะแล้วก็ใช้คำพูดพลังคำพูด